สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับกลับมาลุยกันต่อครับหลังจากพายุเข้าครับฝนตกหยุดวิ่งไปหลายวันนี้กลับมาลุยแล้วครับโอ้เสียงเบิ้ลคึกคักเลยครับไม่รอดครับถอยลงมาตั้งหลักใหม่ครับไม่รอดครับโอ้ยเกือบแล้วครับนิดเดียวครับผมถอนต่อไปครับหายแล้วครับตรงนี้ขึ้นได้แล้วครับที่เทนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเนื่องจากไอ้140ที่รับดินอยู่ตรงนั้นนะครับได้ย้ายมาตักตรงนี้ครับจุดรับดินก็ไม่มีรถแล้วครับตอนนี้ฮีโน่เมกา500ครับเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันครับจะรอดไม่รอดครับสายบรรทุกของเราเอาละครับปล่อยตัวมาแล้วครับหายแล้วโอ้สบายครับสบายเลยครับเสียงเทอร์โบนี่หอนดีเหลือเกินครับเสริมดินตรงท่อหน่อยครับตรงนี้เป็นจุดท่อประปาครับได้จะแตกมา2 รอบแล้วครับท่อประปาไปหาปั๊มน้ำนะครับที่ดึงน้ำประปาเข้าไปใช้ในหมู่บ้านครับถอยมาถอยมาปล่อยตัวออกมาครับ
FC เจ้าอ่ะคันเนี่ย FC เจ้าอ่ะ มาแล้วครับ ดีรถแห่ครับยางก้าวครับปล่อยตัวออกมาครับดีรถแห่บริการดีแห่ฟรี3 รอบครับรอดไม่รอดครับโอ้โหสบายครับเพิ่มดินอีกเอาละครับเสียทูนครับปล่อยตัวออกมาครับดูเชิงครับย่องมาเบาๆวันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับปล่อยตัวมาครับเสียนุจอกมาเบาๆแล้วพุ่งครับอยู่แล้วครับ เสียแทนกลับมารอบ2แล้วครับเนี่ยที่ไปรอบแรกครับกลับมาแล้วครับเตรียมตัวครับปล่อยตัวมาครับฟรีดันตูดครับไม่รอดตั้งแต่ต้นบ่อเลยครับพุ่งแล้วครับ
เสียแทน